รอนแมนพ่อเอาให้หลังเลิกเรียนไม่ใช่หลังเลิกเรียนนี่หว่าพอเลิกงานเอามาให้มีปากตุ๊กตาตัวแรกนี่ค่ะตุ๊กตาสองแม่ซื้อมาให้นะครับจากกรุงเทพครับอันนี้ก็มาเลเซียนี่หว่าตัวสองไอตัวนี้จับฉลากได้ครับตัวนี้จับฉลากได้เหมือนกันตัวต่อไปวันเกิดซื้อมาให้วันเกิดตอนวันเกิดบอลตัวสุดท้ายตัวใหญ่สุด